เคยสงสัยกันไหมครับว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันรู้จักแค่เปิดกับปิดใช่ไหมครับแล้วมันไปควบคุมอะไรที่มันต้องปรับระดับได้อย่างเช่นความสว่างของหลอดไฟหรือความเร็วของมอเตอร์ได้ยังไงกันนะวันนี้แหละครับเราจะมาเจาะลึกเทคนิคสุดเจ๋งที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กันที่เรียกว่า pulse width modulation หรือที่เรียกสั้นๆว่า PWM ครับเอาละครับก่อนที่เราจะไปดูคำตอบกันเนี่ยเราต้องมาปูพื้นฐานกันนิดนึงก่อนมาทำความรู้จักกับสัญญาณ2แบบที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้กันเลยครับนั่นก็คือสัญญาณแอนะล็อกกับดิจิตอลทางซ้ายเนี่ยนะครับคือสัญญาณแอนะล็อกลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับมันก็เหมือนกับสวิตช์รีไฟบ้านเรานั่นแหละที่เราสามารถหมุนเพื่อปรับความสว่างได้แบบละเอียดต่อเนื่องกันไปเลยแต่พอมาดูฝั่งขวาอันนี้คือสัญญาณดิจิตอลครับมันจะตรงไปตรงมามากมีแค่2สถานะเท่านั้นคือไม่เปิดก็ปิดไม่สูงก็ต่ำไม่1ก็0แค่นั้นเลยแล้วพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยุคใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น CPU ในคอมพิวเตอร์หรือไมโครคอนโทรลเลอร์ต่างๆมันคุยกันด้วยภาษาดิจิทัลล้วนๆเลยครับก็คือภาษาเปิดกับปิดนี่แหละทีนี้แหละครับปัญหามันเกิดว่าแล้วเราจะเอาสัญญาณที่มีแค่เปิดสุดกับปิดสุดเนี่ยไปสั่งงานอุปกรณ์ที่มันต้องการพลังงานแบบกลางๆอย่างการปรับความแรงพัดลมหรือควบคุมความเร็วของมอเตอร์ได้ยังไงกันล่ะโอเคเพื่อที่จะหาคำตอบแรกนะครับเรามาดูการทดลองง่ายๆกันดีกว่าครับเป็นการทดลองที่เรียกว่าสร้างภาพลวงตาด้วยแสงไฟลองนึกภาพตามนะครับถ้าเราสั่งให้สัญญาณดิจิตอลเนี่ยเปิดปิดช้าๆสักประมาณ1ครั้งต่อวินาทีหรือ1เฮิรตซ์สิ่งที่เห็นก็ตรงไปตรงมาเลยครับคือหลอด LED มันก็จะกระพริบติดดับแบบเห็นได้ชัดเจนเลยแต่ทีนี้ถ้าเราเร่งความเร็วขึ้นล่ะครับเป็น10ครั้งต่อวินาทีตอนนี้ล่ะครับตาของเราจะเริ่มจับไม่ทันแล้วมันจะเห็นเป็นแสงที่แบบสั่นๆกระพริบจิบๆเลยงั้นเราลองเร่งสปีดขึ้นไปอีกเอาให้สุดๆไปเลยที่50ครั้งต่อวินาทีหรือ50เฮิรตซ์มาดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นและนี่แหละครับพอความถี่มันสูงขนาดเนี้ยตาของเราจะโดนหลอกแบบเต็มเลยครับคือเราจะไม่เห็นแล้วว่ามันกระพริบอยู่แต่เราจะเห็นเป็นแสงไฟที่มันสว่างค้างอยู่ตลอดเวลานี่แหละครับคือภาพลวงตาที่เป็นกุญแจดอกแรกที่สำคัญมากๆของเราโอเคตอนนี้เราใช้สัญญาณเปิดปิดทำให้ไฟมันดูเหมือนติดค้างได้แล้วสำเร็จไป1ขั้นแต่คำถามที่มันสำคัญไปกว่านั้นก็คือแล้วเราจะหรี่ไฟได้ยังไงเราจะสร้างสถานะที่เรียกว่าเปิดแค่ครึ่งเดียวหรือเปิดบางส่วนได้ยังไงในเมื่อเครื่องมือที่เรามีในมือเนี่ยมันมีแค่เปิดเต็มร้อยกับปิดสนิทเท่านั้นเองบางคนอาจจะคิดว่างั้นก็ลดความถี่ลงสิไม่ได้ครับเพราะถ้าทำแบบนั้นเราก็จะกลับไปเห็นไฟมันกระพริบเหมือนเดิมหรือลดแรงดันไฟฟ้าลงได้ไหมอันนี้ก็ไม่ได้อีกครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าสัญญาณดิจิตอลแท้ๆเนี่ยมันทำงานที่แรงดันไฟฟ้าคงที่มันไม่มีการลดระดับเพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีที่มันฉลาดกว่านี้และวิธีแก้ปัญหาที่ว่านั้นก็คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลยครับมันมีชื่อเรียกว่า duty cycle เอาละครับมาทำความเข้าใจคำนี้กันแนวคิดของ duty cycle มันง่ายนิดเดียวครับคือแทนที่เราจะไปยุ่งกับระดับพลังงานเราจะเปลี่ยนไปควบคุมสัดส่วนของเวลาแทนพูดง่ายๆก็คือในแต่ละลอกของการกระพริบที่เร็วมากๆนั้นน่ะเราจะควบคุมว่าช่วงเวลาที่เปิดมันจะนานแค่ไหนเมื่อเทียบกับช่วงเวลาที่ปิดลองดูตัวอย่างนี้เลยครับสมมุติว่าใน1รอบเนี่ยเราสั่งให้สัญญาณมันเปิดแค่ 20% ของเวลาทั้งหมดแล้วอีก 80% ที่เหลือให้มันปิดผลก็คือพลังงานเฉลี่ยที่ส่งออกไปมันก็น้อยลงใช่ไหมครับทำให้หลอดไฟเนี่ยมันจะดูสลัวๆหรี่ๆลงทีนี้กลับกันเลยครับถ้าเราเพิ่มช่วงเวลาเปิดให้มันนานขึ้นเป็น 80% ของเวลาทั้งหมดแล้วปล่อยให้มันปิดแค่ 20%แน่นอนว่าพลังงานเฉลี่ยที่ส่งออกไปมันก็จะสูงขึ้นมากๆเลยผลลัพธ์ก็คือหลอดไฟมันก็จะสว่างจ้าขึ้นมาเลยเห็นไหมครับนี่แหละครับคือกลไกการควบคุมความสว่างด้วยการปรับสัดส่วนของเวลาตอนนี้เรามีจิ๊กซอว์ครบทุกชิ้นแล้วนะครับทั้งความถี่สูงที่หลอกตาเราได้และการปรับสัดส่วนเวลาที่เรียกว่า duty cycle ก็ได้เวลามารวมร่างกันแล้วครับว่าจริงๆแล้ว PWM มันคืออะไรกันแน่ถ้าจะให้สรุปง่ายๆเป็นสูตรสำเร็จเลยนะครับ Pulse Width Modulation หรือ PWM เนี่ยมันก็คือ 1. เริ่มจากสัญญาณดิจิตอลเปิดปิดธรรมดา 2. ทำให้มันกระพริบด้วยความถี่ที่สูงมากๆและคงที่และ 3. ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดคือการปรับเปลี่ยนความกว้างของ Pulse ในช่วงเปิดหรือที่เราเรียกว่า duty cycle นั่นแหละครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเราสามารถควบคุมพลังงานเฉลี่ยที่ส่งออกไปได้อย่างแม่นยำแล้วเทคนิคนี้เนี่ยมันไม่ได้มีไว้แค่เล่นกับหลอดไฟนะครับ
แต่จริงๆแล้วมันเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆที่เราใช้กันอยู่ทุกวันในโลกความเป็นจริงเลยซึ่งความถี่ที่ใช้เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปตามงานที่ทำครับอย่างการหลีไฟ LED เนี่ยก็ใช้แค่ประมาณ50เฮิรตซ์ก็พอแล้วแต่ถ้าเป็นการควบคุมความเร็วมอเตอร์กระแสตรงอาจจะต้องใช้ความถี่สูงขึ้นเป็นหลักร้อยเฮิรตซ์หรือถ้าไปดูในพวก switching power supply โอ้โหอันนั้นความถี่พุ่งไปถึงระดับกิโลเฮิรตซ์หรือเป็นพันๆครั้งต่อวินาทีเลยทีเดียวแต่มีเรื่องหนึ่งที่ต้องรู้ไว้นะครับคือสัญญาณ PWM ที่ออกมาจากสมองกลเล็กๆอย่างพวกไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยเอาจริงๆแล้วกำลังมันต่ำมากๆเลยครับมันเป็นแค่สัญญาณสำหรับสั่งงานเท่านั้นไม่ได้มีแรงพอที่จะไปขับเคลื่อนอะไรใหญ่ๆได้โดยตรงและถ้าเราอยากจะควบคุมของใหญ่ๆที่กินไฟเยอะๆอย่างมอเตอร์ตัวเบิ่มล่ะจะทำยังไงวิธีก็คือเราจะใช้สัญญาณ PWM ที่กำลังไฟน้อยๆของเราเนี่ยไปเป็นตัวสั่งงาน Switch Electronics ที่ทนกระแสไฟสูงๆได้อีกทีหนึ่งครับอุปกรณ์พวกนี้ก็อย่างเช่น MOSFET หรือ Transistor ให้เจ้าพวกนี้เนี่ยทำหน้าที่เป็นเหมือนสวิตช์ยักษ์คอยเปิดปิดไฟแรงๆไปเลี้ยงมอเตอร์ตามคำสั่งของสัญญาณ PWM ของเราอีกทอดหนึ่งถ้าจะให้สรุปภาพรวมทั้งหมดในประโยคเท่ๆประโยคเดียวนะครับ PWM เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับสะพานที่เชื่อมระหว่างโลก2ใบมันคือสะพานที่ทำให้สมองกลดิจิตอลที่คิดอะไรเป็นแค่0กับ1เนี่ยสามารถก้าวข้ามไปควบคุมโลกแอนะล็อกที่มีความซับซ้อนและต้องการพลังงานในระดับที่หลากหลายได้อย่างน่ามหัศจรรย์และทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องราวของ PWM ครับเป็นกลวิธีการเปิดปิดที่ดูเหมือนจะง่ายๆแต่กลับทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับลองมองไปรอบๆตัวตอนนี้สิครับตั้งแต่การสั่นของโทรศัพท์มือถือไปจนถึงการเคลื่อนไหวของแขนกลในโรงงานมีของกี่อย่างกันนะที่กำลังถูกควบคุมด้วยเทคนิคสุดฉลาดนี้อยู่น่าคิดนะครับ